สวัสดีครับไม่นัดกันเลยตอนนี้เราอยู่กันที่สุดสัปดาห์แฟนคลับนะคะที่เป็นบูธของทางสุดสัปดาห์นะคะ ก็อยู่กับ6นักแสดงนำนะคะนักแสดงนำเรื่องอะไรและใครเป็นใครให้น้องๆแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ พวกเรามาจาก Kin Posh The Series ผมมายภาคภูมิรับบทเป็นคินครับ ผมอโปนัทวินรับบทเป็นพอชครับ สวัสดีครับไบเบิลวิชภาสสมิติกุลรับบทเป็นเวกัส สวัสดีครับบิวจักรพันธ์พุทธารับบทเป็นพีทครับ สวัสดีครับบาร์โค้ดรับบทเป็นปอร์เช่ครับครับสวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับผมรับบทเป็นคิมครับรับบท รับบทครับผม แบ๊วๆนะ ซีรีส์ออนไป1 EP แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้กันดู EP ที่2ใช่ครับ ก็มันเป็นเหมือนการแบบปูพื้นแนะนำกันใน EP แรกเนาะแต่ยังอาจจะเจอกันไม่ได้ครบทุกคนแต่ฟีดแบ็กดีมากเหมือนเท่าที่เห็นคือติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยคือ EP แรกเปิดมาก็ได้รับการตอบรับที่ดีทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนต่างชาติเป็นยังไงบ้างคะคนดูฟีดแบ็ก เป็นไงบ้างครับ มีความสุข มีความสุข ใช่ผมมีความสุขมาก ผมเพิ่งมาเจอแบบอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกแล้วคือแฟนคลับก็คือน่ารักมากๆครับแล้วเขาก็แบบน่ารักจริงๆผมก็อยากขอบคุณมากๆ อยากขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยครับผม จริงๆดีกว่าที่คาดไว้แบบมหาศาลเลยจริงๆเนาะครับผม เป็นไงบ้างไบเบิลรู้สึกไงยังไง ครับผมหลังจากที่ได้ดู EP 1 นี้อยากดูที่เหลือเลยครับผม อยากให้ EP อยากให้ ใช่ อยากรีบ ผมรีบเพราะผมรีบเพราะผม ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนไม่ว่าไทยหรือเทศนะครับ ก็ เทศต่างประเทศ ต่างประเทศ อ๋อ ก็อยากจะขอบคุณมากๆ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กให้ด้วย แล้วก็มีการเอามาทำเป็นมีมอะไรเงี้ยแคปหน้าอโปเอามาทำเป็นมีมอะไรเงี้ยดีครับผมสนับสนุนครับทำเลย มีความสุขไหม ต้องบอกว่า EP แรกเรา3คนเล่นกันดีมากถ้าใครได้ดูไม่มี นี่ดีนะที่มีคนเบรก โอ้โหไม่มีคนเบรกนี่แห้วเลยนะ สองมาไหมEP สองนี่ต้องรอดูพรุ่งนี้คอยได้ไหมเดี๋ยวตอน EP 2ใครจะออกมาแล้วบ้าง คิดด้วย ใครจะออกมาเนี่ยไม่แน่ใจไม่บอก แต่ที่รู้ๆเนี่ยคุณคินยังหล่อเหมือนเดิมครับผม ชมพี่แรกกันด้วย ควรจะเองไปก่อนเนาะ ต้องอุบไว้ก่อน ต้องรอดูว่าจะเห็นใครจะโผล่มาอย่างเงี้ยครับ มีแฮชแท็กไหนหรือว่าคอมเมนต์ไหนฟีดแบ็กไหนที่แบบว่าโอ้โหพออ่านแล้วแบบฟิลมากๆหรือแบบชื่นใจมากหรือแบบว้าวซ่ามากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน่าจะเยอะมากนะ จริงๆแฮชแท็กทุกอันก็คือวาวซ่าหมดเลย แต่ที่วาวซ่าที่สุดคือเหมือน เหมือนมันจะมีอันหนึงที่พี่มายที่รับบทคินน่ะลื่น แล้วก็เหมือนกับว่าให้ทุกคนน่ะให้แฟนๆเนี่ยช่วยตัดต่อภาพนี้ให้หน่อย แล้วแฟนๆทุกคนก็จะเอาไปตัดต่อแบบอยู่บนสวนสนุกอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยเป็นมีมซึ่งแบบว่าน่ารัก แล้วทุกคนก็จะบอกว่าภาพเนี้ยคือหล่อลื่นของจริง เราก็เป็นน่ารักเนาะ แต่ภายใต้ความหล่อลื่นนั้นเจ็บก้นกบมากเลยครับ ทุกวันนี้ก็ยังเดินอย่างนี้นะ อันนั้นอยู่ในคิวด้วยไหมครับอยู่ในคิว จริงๆตั้งใจแอดให้พุ่งกับเลือก นี่อยากสร้างความสุขให้ทุกคน ในความสนุกนั้นก็คือปวดก้นอยู่เหมือนกัน ปวดครับปวด โอเคคุณอื่นล่ะคะไปเจอคอมเมนต์อะไรแบบแฮปปี้สนุกบ้าง จริงๆก็มีแบบคอมเมนต์ที่แฮปปี้มากๆเลยก็คือ ผมจะไปโผล่ในตอนที่คุยกับพอชอันนี้พูดได้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือ พูดมาขนาดนี้แล้วครับผม การแบบว่าสัญญา พูดมาขนาดนี้แล้วครับ ทุกคนเกรงมาก ใช่ซึ่ง แล้วก็ได้ ซึ่งซีนนั้นมันเป็นซีนที่แบบเป็นฟีลกู๊ดมากๆ แล้วก็คือแฟนคลับก็คือแบบชมว่าแบบเล่นดีนะ แล้วก็เขาร้องไห้ตาม ซึ่งผมหวังกับทุกคนว่าแบบจะร้องไห้หรือเปล่า ผมก็ถามพี่ๆว่าแบบร้องไห้ไหมร้องไห้ไหมร้องไห้ไหมทุกๆครั้งที่แบบเขาดูอะไรเงี้ยครับ ใช่ ของเจฟชอบที่เขาตีความแบบทุกอย่างแหละในซีรีส์อย่างเช่นว่าฉากที่พอชเดินมาแล้วไปเจอเป็นแบบเป็นไฟอะไรเงี้ยเขาบอกอันนี้มันมาจากตำนานนกกระเรียนอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งแบบโห
มันมีดีเทลแบบซิมโบลมากมายที่แบบต้องตีความในเรื่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแล้วแฟนคลับก็เข้าไปตีความจริงๆผมรู้สึกว่ามันเจ๋งจริง ใช่ทุกๆฉากทุกๆตอนก็คือ พอเราอ่านคอมเมนต์น่ะแฟนคลับเขาเข้าใจสิ่งที่เราพยายามสื่อสารจริงๆ อย่างเช่นแบบมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่อ่านแล้วแบบติดตาคือแบบว่าเฮ้ยเรื่องเราไม่ได้ดูถูกคนดู เรื่องเราให้ความเต็มอิ่มที่เขารอคอยมานานจริงๆ แล้วก็มันมีความเป็นมนุษย์สูงเหมือนกับที่พวกเราแบบบอกอยู่ทุกๆรายการจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยก็อันนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราแบบเห็นแล้วพวกเราก็ดีใจมากอะไรเงี้ย เมื่อกี้น้องๆบอกแล้วว่ารับบทเป็นใครแต่ขอขยายความนิดนึงเลยว่าในบทที่ตัวเองได้รับอะคาแรคเตอร์เป็นยังไงแล้วเขาเป็นใครมาจากไหน มีความเกี่ยวโยงอะไรกันใน6 คนนี้บ้างเพราะว่าเท่าที่รู้คือทุกตัวละครจะมีแต่คนนี้เกี่ยวโยงกับคนนั้นเกี่ยวโยงนี้บอกแฟนๆได้ทุกคนที่ใครแบบยังไม่ได้จริงๆทีแรกแล้วก็จะไปดูย้อนหลังแล้วก็จะได้ติดตามมันยาวๆต่อไป ก็คินจริงๆเป็นลูกของตระกูลลูกคนกลางของตระกูลหลัก ซึ่งตระกูลหลักกับตระกูลรองเนี่ยจะไม่ถูกกัน เราสองคนไม่ถูกกัน แล้วคินเนี่ยเป็นคนที่ต้องรับอำนาจทุกอย่างต่อจากพ่อแล้วก็ควบคุมอำนาจใหญ่สุดในตระกูล ก็เลยจะมีการแข่งขันระหว่างตระกูลหลักตระกูลรอง แล้วก็ตัวคินเนี่ยมีคาแรคเตอร์ที่ว่าภายนอกเขาจะมีบุคลิกแบบหนึ่งที่ให้สังคมเห็น แต่ว่าตัวตนจริงๆของเขาก็จะมีความคิมิโนโตะอยู่มีคาแรคเตอร์อีกแบบหนึ่งที่มันต่างกันจริงๆหน้ามือหลังมือเลยครับก็เป็นเสน่ห์ของเขาส่วนจะเป็นเสน่ห์ยังไงมันต้องให้เรื่องค่อยๆบอกไป เขาจะค่อยๆเผย ใช่ครับ ความอีกมุมหนึ่งออกมา ใช่ครับ ให้ผู้ชมเห็น ใช่ส่วนอโปก็รับบทเป็นพอสก็เป็นบริการดที่เข้ามาในชีวิตของคินด้วยความบังเอิญเดี๋ยวต้องให้เขาเล่า พอเป็นนักสู้พอเป็นนักสู้มากเขาสู้คือเขาเป็นเสาหลักของบ้านเขาสู้ให้กับตัวเองเขาสู้กับให้กับน้องให้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในแต่ละวันให้ผ่านไป ซึ่งพอเขาต้องเป็นเสาหลักของบ้านอ่ะมันจะมีสิ่งที่เขาก็ต้องการอยู่ลึกแล้วซึ่งวันหนึ่งที่เขามีโอกาสได้เจอคินอ่ะคินคือคนที่เติมเต็มตรงนั้นคล้ายๆกับที่พี่มายบอกว่าวันหนึ่งที่คินและพอสได้มาเจอกันอ่ะมันคือคนสองคนที่มาเติมเต็มในส่วนที่เราทั้งคู่ต่างต้องการกันอย่างเช่นคินต้องการอิสรภาพพอสให้ความเป็นธรรมชาติตรงนั้นพอสต้องการสิ่งใดนั้นต้องตามไปดูซีรีส์ครับ ครับผมอย่างที่พี่ไมค์เล่าไปคร่าวๆว่าเวกัสเนี่ยครับก็เป็นคู่แข่งของคินเวกัสเป็นลูกคนโตของตระกูลรองครับผมแล้วทั้งชีวิตเขาก็ถูกเปรียบเทียบกับคินมาตลอดแล้วเหมือนทั้งเรื่องเนี่ยเวกัสต้องพิสูจน์ตัวเองครับแต่ว่าเขาจะทำยังไงหรือว่าเขาจะไปสู่เป้าหมายของเขายังไงครับต้องไปรอดูในซีรีส์ครับผม เพราะว่าคนสปอย ทุกคนแบบพยายามไม่สปอยมาก หยิกตัวเองอยู่ พยายามมาก หยุดเดี๋ยวนี้นะ ตัวพีทเองก็เป็นหัวหน้าบอดี้การ์ดครับ ก็อยู่กับตระกูลหลัก อยู่กับคุณคิน แล้วก็เป็นเพื่อนกับพอชด้วย ก็เป็นหัวหน้าอะไรเกิดอะไรขึ้นทำอะไรหัวหน้าผม ก็เป็นหัวหน้าบริการที่ ชอบมอบความสุขให้คนอื่น แล้วก็ยิ้มให้กับทุกปัญหาครับทำตัวเป็นเหมือนพระอาทิตย์อะไรเงี้ยชอบมอบความสุขให้กับคนอื่น แล้วก็ต้องดูแลคนอื่นแทนคุณว่าอะไรเหรอ บางคนบอก ทำโดยนะอาทิตย์ ต้องโดนพระอาทิตย์ มีปัญหาอะไร ต่อ คอนเซ็ปต์ของเขาเนาะทำตัวเลยว่า ทำต้นพระอาทิตย์ในยิ้มใส่กล้องหน่อย สวัสดีครับ เชิดฉา ก็ชอบมอบความสุขให้กับคนอื่นนะครับ แล้วก็เราจะไปพบเจอกับตระกูลรองก็คือเวกัสแต่ว่าจะไปพบเจอกันในทิศทางไหนก็ต้องรอติดตามครับสำเร็จแล้ว ไม่สบาย ก่อนอื่นช่วยปรับแอร์ให้อุณหภูมิลดลงหน่อยเพราะว่ามีพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ครับได้รู้สึกนะ ปอร์เช่ผมเล่นเป็นปอร์เช่นะครับ ทุกคนไม่โอนนี่ ผมเล่นเป็นปอร์เช่ก็คือจะเป็นน้องชายของพอชนะครับซึ่งจะเป็นแบบจะอยู่กับพี่ชายของเขาแล้วเขาก็จะคอยช่วยเหลือเฮียครับผมซึ่งเฮียเนี่ยก็จะคอยแบบรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมหรือว่าทำอาหารให้กินอะไรก็ตามแต่ครับผมซึ่งตรงนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้พอชเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกที่จะต้องไปเป็นบริการดครับแล้วก็ตัวของผมคาแรคเตอร์ก็คือจะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนรักเฮียมากครับแล้วก็เป็นความเพียวความบริสุทธิ์อยู่ข้างใน
ใช่แล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือเฮียอยากโตครับประมาณนี้ อย่าโต ครับ เอาจบแค่นี้ ต้องอย่าโตอ่ะโอเคของคิมเหรอครับ ก็ของคิมนี่พูดมากไม่ได้ด้วยเพราะยังไม่ได้ออกมาด้วยนะ แต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นแล้วในนิยายอะไรเงี้ยว่าเป็นน้องชายของคิน แล้วก็เป็นน้องชายของแทนคุณ ซึ่งเขาเป็นลูกคนเล็กสุด แต่ว่าในนิยายจะมีความติดมากออกจากบ้านไปไม่ได้อยู่แบบภายในครอบครัวอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าตัวในหนังกับในนิยายเนี่ยคือมีความแตกต่างกันครับผม มีการปรับบ้างอะไรบ้าง มีการปรับครับผมนะฮะ เข้าถึงได้ไหมเข้าถึงได้ไหม เราอีกได้ครับผมโอเคครับก็คือคิมเนี่ยเขาเป็นบุคลิกเขาจะเป็นคาแรคเตอร์เขาก็เป็นตัวแทนของวัยรุ่นยุคนี้ที่เขามีแพชชั่นอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วเขาก็ถ้าเขาต้องการอะไรบางเขาต้องทำทุกอย่างให้มันได้มา ซึ่งสิ่งนั้นครับผมแล้วเขาก็จะมีโลกสองใบครับมันมีความแบบเหมือนคล้ายๆทุกคนน่ะที่มันจะมีแบบด้านหน้ากับด้านหลังที่มันไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยครับ จากที่น้องเล่าให้พี่ฟังเนาะมันก็จะเหมือนแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะฝั่งหนึงก็คือเป็นทีมบริการดฝั่งหนึงคือเป็นทีมมาเฟียสองฝั่งที่รับบทเป็นลูกมาเฟียลูกหลานมาเฟียกับอีกฝั่งหนึงที่ต้องเป็นฝั่งบริการดน้องๆต้องไปฝึกคาแรคเตอร์อะไรบางอย่างเพื่อให้เข้าถึงความเป็นมาเฟียกับบริการดยังไงบ้างปรับยังไงแบบต้องไปดูซีรีส์เยอะๆไหมหรือฝึกฝนยังไง ก็จริงๆสำหรับส่วนตัวของผมก่อนก็ปรับทั้งในเชิงของวัตถุดิบที่เราเห็น แล้วก็ทำความเข้าใจกับอิทธิพลบางอย่างแบบไทยๆที่เราอาจจะมีเพื่อนฝูงวงการนี้อยู่บ้างนะครับก็เอามาปรับใช้โชคดีที่ว่าเรื่องนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงโชคดีบนความโชคร้ายผมก็เลยมีเวลาในการเอาแมทเทียลพวกนี้มาปรับมาใช้ครับ ต้องแบบบริการแบบชัดเจนมาก ให้ฝั่งนู้นก่อนละกัน เพราะว่าคือฝั่งของพอชอะเขาไม่ได้เป็นบริการดมาก่อน เขาแค่เป็นคนที่ถูกบังคับ หรือว่าถูกกดดันให้เขาไปอยู่ในนั้น นั่นหมายความว่าวิธีการใช้ชีวิตเขาก็จะเหมือนเป็นคนปกติคนหนึ่งที่เขาอยากได้อะไรแล้วเขาก็จะทำสิ่งนั้น เขาไม่อยากทำอะไรเขาก็จะไม่ทำสิ่งนั้น อันนี้คือเป็นตัวละครของพอชครับ ต่อให้เขาไปเป็นบริการดก็ยังมีนิสัยเหมือนเดิม ส่วน พวกเขาอ่ะเขาเป็นมาเฟียอยู่แล้วเขาเป็นบริการดอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องแบบถามว่าแบบทำกันบ้านไง ครับผมรู้สึกว่าจริงๆเราไม่ต้องไปเรียนแบบเรื่องอื่นก็ได้อะไรเงี้ยคือผมแค่พยายามเข้าใจ motivation ของตัวละครนะสุดท้ายแล้ว ถ้าเราเข้าใจตัวละครว่าเขาเติบโตในโลกแบบไหนแล้วเขาเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวแอคชั่นหรือว่าการกระทำของเขามันจะผ่านหรือว่ามันจะโชว์เองอะไรประมาณเนี้ยผม ส่วนตัวของบิวเองในเรื่องของการเป็นบริการดก็ต้องไปทำการบ้านมาทั้งเรื่องการดูหนังดูคาแรคเตอร์ของบริการดส่วนใหญ่เขาเป็นยังไง แล้วก็เอามาปรับใช้มาเป็นในรูปแบบของตัวเราเองที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้ แล้วก็ในส่วนของรูปร่างด้วยก็ต้องฟิตเนสครับ กินผักกินหญ้าอีกแล้ว พี่บิวจะพูดอย่างนี้ทุกสัมภาษณ์เพราะว่าฟิตเนสเทรนเนอร์เขาดูอยู่ ผมกินอาหารตามที่สั่งแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละครับก็ต้องเอามาอัดแอปใช้เป็นของตัวเอง เป็นบริการดในรูปแบบของตัวเอง ก็ครับต้องทำกันบ้าง ของผมสำหรับการเป็นบริการดของผม ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ เราเป็นน้องพอส ไอ้ยอันนี้ฮานะ ฮาจริงๆแต่ทุกคนแบบไม่ฮาเลยเนาะทุกคนฮาหน่อยดิ ตามพี่เจฟอ้าวเอาไป สำหรับการเป็นบริการดของผมนะครับ เฮ้ยไม่ใช่บริการเฮ้ย สรุปแล้วพอเช่เป็นไง ปอร์เช่ไม่ใช่บริการดนะครับ ผมก็พี่เจฟว่าไง อ้าวแล้วเตรียมตัวไม่ใช่ แบบ บริการเนาะ แบบว่าเตรียมตัวยังไง การที่โดนตบหัวในซีนแบบปั๊กซีนอีพีแรก อ๋อแต่ก่อนผมอ้วน ผมก็เลยต้องแบบลดน้ำหนัก เพื่อให้ดูผอมลงแล้วก็แบบในกล้องจะได้ดูไม่อ้วนเท่าไหร่ ใช่ครับ ประมาณ5 โลครับ5 โลใช่ครับ แต่จริงๆน้องเขาแบบว่า อันนี้คือเรื่องแรกของน้องเขา
น้องเขาทำกันบ้านเยอะมาก แบบว่าฝึกพูดกับตัวเองที่บ้าน แล้วก็ทำกันบ้านว่าตัวละครเขาต้องการอะไร แล้วการที่ได้สิ่งนั้นมาเขาต้องทำยังไง ในฐานะตัวละครอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขา ค่าปากกาแล้วก็พูดไปด้วยใช่ปะ ใช่พี่แป้งพี่กิฟต์ต้องขอบคุณก่อนอันดับแรกก็คือเขาจะให้กัดขวดฝาขวดน้ำครับแล้วก็พูดแบบราชาการมันทำให้เราใช้ลิ้นเยอะ ซึ่งมันทำให้ลิ้นเรายืดหยุ่นขึ้น แล้วมันทำให้คุ้นชินกับคำที่เราพูดไป อันเนี้ยแต่ก่อนผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะอยู่แต่บ้าน ซึ่งพอมาตอนนี้ผมก็ต้องฝึกพูดเรื่อยๆครับก็อย่างที่เห็นทุกคนก็น่าจะเก่งขึ้นไหม เก่ง โอเคครับผมประมาณนี้ ครับของเจฟก็คือจริงๆด้วยความที่เขาเป็นมาเฟียเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของปืนเรื่องอาวุธอะไรเงี้ยที่เราต้องใช้ชินมือ เราก็ไม่สามารถไปแบบซ้อมยิงคนจริงได้ไม่ได้ มันรอคนตบอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยด้วยความที่เราก็เลยต้องไปซ้อมยิงปืนแบบยิงอะไรเงี้ยอย่างที่เคยเห็นกันอะไรเงี้ยแล้วก็ซ้อมเรื่องคิวบูความยืดหยุ่นร่างกายที่แบบเราจะต้องเตะหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะไม่แบบสามารถฉีกไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องมีการเตรียมพร้อม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของภูมิหลังในการเติบโตขึ้นมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่แบบเราไม่สามารถเข้าใจมาเฟียได้ เพราะด้วยความที่เขาแบบเติบโตมาอย่างโหดเหี้ยมมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปดูพวกหนังอย่าง Peaky Blinders อะไรเงี้ยที่เขาเป็นมาเฟียจริงๆหรือว่าประวัติของมาเฟียจริงๆอัลคาโปนหรือว่าหนังเรื่อง Godfather อะไรเงี้ยเพื่อเติมเต็มในชิ้นส่วนที่มันหายไปครับผม เขาบอกว่านวนิยายเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบดังมากแล้วคนแบบคนติดตามคนอ่านเยอะอะไรเงี้ยแล้วพอมาถูกทำเป็นซีรีส์อ่ะก็มีคนจับตามองอะไรเงี้ยพอเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องเนี้ยมันกดดันไหมหรือแบบตื่นเต้นดีใจหรือยังไงกันบ้าง กดดันไหม จริงๆกดดันนะตอนแรกอะผมรู้สึกว่ากดดันมากๆด้วยความที่มีคนมี expectation ที่สูงมากเพราะนิยายเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนที่มาแคสก็รู้แล้วว่าเป็นอันดับหนึ่งในธันวาลัยผมรู้สึกว่าโอ้แล้วถ้าเราสมมติเราเป็นตัวละครนั้นน่ะได้ไม่ดีพอเราต้องโดนถล่มแน่นอน แล้วอย่างเจฟเองด้วยมันมีความกดดันเรื่องทำเพลงด้วยก็ทำเพลงประกอบซีรีส์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบอันนี้มันจะถูกใจไหมอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่พอเราเป็นคิมจริงๆอะแล้วเราเลิกสนใจเรื่องนั้นอะมันทำให้ทั้งการทำเพลงหรือว่าการแสดงมันไปได้จริงๆเลยครับ ของผมส่วนตัวนี้รู้สึกกดดันทุกอย่างเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกแบบเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมแบบแล้วคือตัวละครเวกัสเนี่ยเป็นจะเรียกได้ว่าแบบเป็นแฟนเฟเวอร์เลยครับคือมีหลายคนที่ชอบตัวละครตัวนี้มากในนิยายแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าผมทำออกมาได้แบบไม่ถึงที่เขาคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยคือมันแค่แบบเป็นนักแสดงแบบมือใหม่เรื่องแรกแล้วก็แบบรับบทที่แบบค่อนข้างยากแล้วก็คอมพลีเคทมากเลยผมก็รู้สึกต้องทำใจแล้วก็แบบทำกันบ้านเยอะมากเลยครับผม สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกค่อนข้างที่จะกดดันแต่แรกเลยแล้วก็พอมันทำไปแล้วมันผ่านไปแล้วความรู้สึกกดดันนั้นมันก็หายออกไปครับเพราะว่าได้มาเจอชาวแฟนๆนี่แหละที่เขาบอกว่าตัวละครนี้เหมือนเดินออกมาจากในนิยายเลยเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าใจชื้นขึ้นก็อยากจะขอบคุณมากๆที่แฟนๆแบบคาดหวังแล้วก็เราทำออกมาให้มันดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับถามว่ากดดันไหมก็กดดันครับ แต่ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าความตั้งใจมันมากบความกดดันของผมหมดเลย ครับผม พี่คือแบบดูแบบ ซัพพอร์ต เลยอ่ะ ครับขอบคุณนะครับพี่ เขาเรียนวิชาภาษาไทยได้เกรด 4ครับ ๆฮะ เขาจะรู้ครับอุปมามาเยอะ ล่าสุดได้เกรด อ้าว เกรดดอก 3 เกรดดรอป ไม่ได้เรียนเลยมัวแต่ไปถ่ายซีรีส์ อ้าว ขอโทษนะ ไม่ใช่เรียกว่าเราแบ่งเวลา แบ่งเวลา แต่ว่าตอนที่ผมสอบปลายภาคอยู่อะผมก็คือช่วงนั้นอะผมต้องไปถ่ายด้วยแล้วผมก็ต้องมาสอบด้วยแล้วคือแบบมันแบบมันยากมาก เถื่อนมากๆจริงๆ ใช่มันเถื่อนมากจริงๆคือหลังจากถ่ายเสร็จผมก็ต้องกลับบ้านเนี่ยหนังสือต่อเพื่อที่จะมาสอบในวันรุ่งขึ้น แล้วก็ไปถ่ายอีก เพราะพี่ต้องสอบหน้ากองอ่ะ
สอบหน้ากอง ขิน้อง ใช่ ครับ ผมก็ความตั้งใจมากบความกดดันนั้นครับ มาโปอะค่ะ ของผมไม่กดดันเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าต่อให้เราจะทำเต็มที่แค่ไหนก็ตามอ่ะแต่สุดท้ายถ้าเกิดว่าเขาจินตนาการอีกแบบอะอันนั้นก็คือเราไม่สามารถคอนโทรลสิ่งนั้นได้ละนั่นหมายว่าเราทำให้เต็มที่ในแบบที่เราคิดว่าตัวละครจะทำแบบนี้ แล้วเนี้ยวันนี้ที่พอผลงานออกมาแล้วทุกคนส่วนใหญ่บอกว่าเหมือนตัวละครที่เดินออกมาเลยจากหนังสืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็ดีใจนะที่เรากับเขาตีความในแบบเดียวกัน และเชื่อในแบบเดียวกัน แล้วเขาก็เห็นเหมือนที่เราเห็นพอชเหมือนกันเลยครับก็ดีใจครับ ผมก็ไม่กดดันเลยผมตั้งแต่เขาตอบมาผมพยายามคิดทวนหลายรอบว่าเอ๊ะกดดันเปล่าวะแต่ไม่เคยเลยจริงๆครับ แต่ว่าเหมือนอโปเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าสิ่งที่เราควรจะโฟกัสคือการที่ทำโอกาสที่มีที่ได้มารวมถึงทำเรื่องราวที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดตามแบบที่มันน่าจะเป็นในมุมของเราแล้วก็ในมุมของทีมที่ทำไปครับ นี่มีแฟนในที่ชมไลฟ์นะคะทุกคนมีชมหมดเลยว่า ทุกคนเดินออกมาจากนิยายเลย วิ่งก็ได้ครับวิ่ง วิ่งออกมาจากนิยายเลยเดินแล้ววิ่งออกมาเลย โอเคขอบคุณครับ ทุกนปรบมือแล้วแบบชื่นชม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ในแคสนักแสดงทุกน ครับขอบคุณครับ น่าชื่นใจนะ ขอบคุณครับ EP แรกก็เหมือน ครับ ได้รับกระแสตอบรับที่ดี จริงมันเหมือนเป็นโจทย์แรกด้วยแหละว่าถ้าสมมติว่าแคสมาแล้วแบบมันไม่ได้ตรงกับที่เขา expect เนี่ยก็คือแบบมันก็ไม่ผ่านไปถึงสเตจ2สเตจ3จริงๆต้องขอบคุณจริง หลังจากดู EP 1 นะ แล้วก็อีโซละ ครับ โอ้โหแชร์กัน ทุกคนแคปและแชร์ในซีนที่แบบหลายคนถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ครับ อาจจะต้องพูดถึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือชิปของมายและอาโปฉากต่างๆแบบตุ๊บตับจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยคือแชร์กันเยอะมากและแซวกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยโอ้ EP 2มีเยอะกว่านี้นะครับ จะบอกว่าดูแค่นั้นน่ะ คือทุกคนก็เหมือนแบบต้องเตรียมถังออกซิเจน ต้องเตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มแล้วถ้าโปบอกว่า EP 2 มันมีเยอะกว่านั้นคือยังไง เยอะก คะ ว่านั้น ต้องเรียกรถพยาบาลเลยไหม รีบมารอหน้าบ้านกัน ไม่ต้องเรียกรถพยาบาลเดี๋ยวพวกเราจะไปรอหน้าบ้านเองไปคอยซัพพอร์ต หรือไปดูที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับดูไว้ครับ ก็คือมัน เงียบเลยเหรอเฮ้ยช่วยๆหน่อยเลย จังหวะ พี่มายเราต้องกล้าเรียนเล่นหมูแป้ง โอเค วันนี้ไม่ใช่ตำแหน่งพี่นะ มันเป็นผมเอง ถ้าโปตอบก็บอกว่า EP 2 มีแบบแน่นๆกว่านี้ EP 2EP 1อ่ะที่ทุกคนได้เห็นไป อันนี้อาจจะสปอยนิดๆว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1นะมันคือการที่ได้เห็นแล้วว่าในตัวพอดอ่ะในใจพอดมันมีอะไรบ้าง การที่เขาเป็นนักสู้เขาสู้เพื่อใครเขาสู้เพื่อน้อง แล้ววันหนึ่งที่เขาถูกกดดันจากทุกทาง แล้วเขาได้ไปอยู่ในบ้านมาเฟียแล้วทีเนี้ยชนักที่เขาต้องดูแลน้องอ่ะหมดไปแล้วเพราะว่าคินใจบุญมาช่วยดูแลและซัพพอร์ตน้องให้แทนงั้นวันนี้พออะไรที่มันติดอยู่กับตัวพอดอ่ะมันหลุดออกไปแล้ววันนี้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาอย่างเต็มที่การที่เขาได้เข้ามาอยู่ในบ้านมาเฟียงั้นการที่เขาได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นยังไงแล้วการที่เขาได้มาเจอคนที่แสบๆพอๆกันกับเขาเนี่ยมันจะเติมเต็มกันยังไงเพราะว่าอันนี้คือความสนุกของ EP 2 แล้วมันก็จะพีคขึ้นเรื่อยๆใช่ไห แล้วมันจะพีคขึ้นเรื่อยๆ คือจริงๆ อยากจะสปอยเพราะแม้แต่เราเองทุกครั้งที่เราอ่านบทอะเราแบบโอ้ว้าวแบบโอ้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอแล้วจู่ๆก็แบบจากเดิมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็พลิกมาอย่างนี้แล้วก็กลับมาอย่างนี้แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะขนาดแม้เราเองเราอ่านบทเรายังแบบเหนื่อยเลยอะเราคิดว่าเชื่อว่าคนดูก็น่าจะแบบเหนื่อยและสนุกไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยเหมือนกัน ซึ่งจริงๆ เรื่องเนี้ยทุกคนจะมีปมมีอะไรเป็นของตัวเองที่จะค่อยๆปล่อย ใช่ครับใช่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของปมเนื้อเรื่อง แต่ว่าปมในใจด้วยคือทุกคนจะมีคอนฟ lict อะไรบางอย่างในใจอะไรเงี้ยที่มันต้องการการแก้ไขอะไรบางอย่าง ใช่ ครับผม และเราต้องบอกว่า EP 2 เนี่ยพอได้เจอกับใครบางคน อืม ต้องรอดู
แล้วเมื่อกี้ที่ถามคุณไว้ก็คือฉากแบบน่ารักคือฟินจิ้นๆอ่ะเล่นกันอ่ะเขินนะหรือแบบเทคเยอะไหมก็มีว้าวมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องถามว่ามันมีจิ้นแบบน่ารักกับจิ้นแบบแซ่บร้อนแรงแบบไหน แซ่บร้อนแรงที่เขาแชร์กันเยอะๆแบบดูแล้วแบบต้องเรียกรถพยาบาลต้องแบบโอ้ยขาดออกซิเจนแล้วอ่ะ ถ้าสำหรับผมแบบแซบร้อนแรงผมไม่เขินเลยครับ แต่ว่าถ้าแบบมันจะมีบางหลายซีนที่น่ารักอะไรเงี้ยผมเขิน มันน่ารักก็คือมัน ใช่แต่ใช่น่ารักเขินแต่ว่าถ้าร้อนแรงผมหาความเขินไม่เจอ สโลแกนเขาคือสุภาพแต่ว่าร้อนแต่ว่าในมุมเนี่ยเห็นความเท่อย่างเงี้ยจริงๆในมุมที่เขาบอกว่าเวลาซีนน่ารักเขาก็เขินเพราะว่าจริงๆตัวจริงเขาเป็นคนน่ารักแล้วมันเป็นพาร์ทที่คนอื่นไม่ค่อยได้เห็นเขาเวลาที่ต้องแสดงต่อหน้าคนอื่นเขาจะเขิน ด้วย และ EP ครับ สองมัน EP สองจะได้เห็นความน่ารักของเขาแหละโอเคว่า ขึ้นมาตามลำดับ ใช่ดูดิเขินแล้วเนี่ย นิดนึง ก็เราเขินไหมหรือแบบใช้เวลาถ่ายทำเยอะไหม โปรเขินบ้างไม่เขินบ้าง คือโชคดีที่แบบว่าพาร์ทเนอร์ดี แล้วก็ให้ดูดีเขินแล้วเนี่ยชอบชมเอาก็มีดีก็ต้องชม แต่เราก็สปอยกันเองนะ ใช่ เพราะว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นไง แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าแบบซีเคียวคนได้ดีไงเราก็เลยรู้สึกว่าพอเรียกเขาเราก็อบอุ่น เราก็เลยแบบว่าก็ไม่ได้เขินละรู้สึกว่าปลอดภัยเขินแล้วเนี่ย แซวเก่งเลย แต่ว่าคู่อื่นก็มีความน่ารักเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมบอกได้หรือเปล่าบอกให้แฟนๆรอแบบอยากมีความรัก คือผมรู้สึกว่าทุกคู่มันมีความน่ารักในแบบของตัวเองอะไรเงี้ย อย่างตัวของคู่เราเอง มันก็จะ represent เรื่องของความรักที่บริสุทธิ์อะไรเงี้ย มันเป็นคู่ที่เราดูแล้วมันจะย้อนกลับไปช่วงเวลาที่เราอยู่มหาลัยหรือช่วงมัธยมที่แบบเราชอบใครบางคนอยู่ อารมณ์ มันแบบ Poppy Love นะ มันมีความปลื้มอะไรเงี้ย ดูทุกครั้งมันก็สบายใจทุกครั้งอะไรเงี้ยครับผม ประมาณนั้นครับประมาณนั้นที่ยังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่ายังไม่โผล่ ยังไม่โผล่ใช้คำว่าโผล่นะ โผล่มา ครับผมคู่เวกัสพีท แตกต่างกันสุดขั้วเลย แตกต่างกันมากเลยจะพูดได้ว่าเป็นความรักของแพชชั่นครับผม เรื่องของรอมากกว่า อารมณ์จิตใจครับผมความดิบความต้องการของทางอารมณ์ครับผม อีกนิดคือจะสปอยแล้ว จะสปอยแล้วนะ เพราะว่าตัวละครของตัวเวกัสกับพีทเองคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลก แล้วก็ถึงแม้ว่าตัวพีทเขาจะดูเป็นคนแบบสดใสยิ้มร่าเริงเงี้ย แต่ข้างในใจมนุษย์ของคนเรามันก็มีสองด้านอยู่แล้ว ฉะนั้นตัวพีทเองก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเสมอไป ก็จะมาเจอกับจิ๊กซอว์ที่แปลกใหม่ ใหม่กว่าแล้ว ฮะทิกซอว์ พี่อยากดูด้วยเลยเนี่ย แค่คล้ายๆกับคินพอตตรงที่ว่าสองคนมาเจอแล้วก็เติมเต็มสิ่งชิ้นส่วนที่หายไปครับผม ก็อาจจะมีมูดสไตล์ที่ต่างกันไปเนาะ ใช่คือทั้ง3คนนี้จะเป็นมูทที่ไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าพอสามคู่เนี่ยมาอยู่ในเรื่องเนี้ยมันกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างนี้ก็จะเป็นแบบอบอุ่นหน่อย อันนี้ก็เป็นแบบสดใส อันนี้ก็เป็นแบบพับอึมครึมแล้วพอทั้ง3คู่มารวมกันรวมถึงตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็กลายเป็นโบเชื่อว่าแฟนๆต้องแบบว่ามีความสุขตลอดทุกๆ EP ที่ได้ดู ก็มีความสุขกับความรักใน ในแบบต่างๆใช่ ใช่ครับ ว่าแล้วแต่เราจะยิ้มไปกับคู่ไหนช่วงเวลาไหนได้บ้าง ใช่ เมื่อกี้คือจากที่ดูเนี้ยทุกคนดูแบบสนิทสนมรักใคร่ดูแบบกลมเกลียวกันมากเลยแต่พี่เชื่อว่าก่อนที่จะถ่ายทำอ่ะเจอกันครั้งแรกอ่ะมันต้องมีฟีลแบบ first impression บางอย่างเนาะเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงอะมันรู้สึกยังไงผู้ชายเนาะคือต่างคนต่างมาจากคนละที่อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องมาทำงานด้วยกันต้องใช้เวลาแบบอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกเป็นยังไงแล้วมีการละลายพฤติกรรมยังไง คือจริงๆอันนี้แบบได้รับการซัพพอร์ตจากทางออฟฟิศเขาเขาบังคับให้พวกเราไปเที่ยวที่บังคับไม่หรอกจริงเขาชวนแหละเขาให้เราไปแบบว่า ice breaking trip ที่หัวหิน ถ้าเป็นภาษาผู้ใหญ่คือพาไปเอาท์ติ้งกัน
ใช่พาไปเอาติ้งกันที่หัวหินแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เหมือนบังคับให้อยู่ในที่ที่เดียวกัน พอถึงจุดหนึ่งที่แบบเหมือนพอเล่นโทรศัพท์แล้วแบบมันไม่มีอะไรเล่นละก็ได้ชวนคุยกันว่าแบบเป็นไงกินข้าวยังแล้วแบบว่าแบบช่วงนี้ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยบอกว่ามันเป็นท็อปิกที่มันน่ารัก แล้วพอเด็กๆผู้ชายที่มารวมกันอ่ะโปรสังเกตนะท็อปิกที่คุยกันคือหมายความว่าแบบมันจะเป็นคุยย้อนไปถึงช่วงวัยมปลายมีชีวิตเป็นยังไงแบบความสนุกตอนนั้นคืออะไร แล้วบอกว่าไอ้พวกแบบชาวฮูดพวกเนี้ยไอ้พวกชายฮูดพวกเนี้ยมันจะทำให้ทุกคนน่ะสนิทรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะว่าแบบเฮ้ยเราต่างคนต่างผ่านช่วงนั้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ย อย่างเจ๊กับพี่ไมค์ตอนนั้นก็คือ ยังไม่ได้คุยกันมาก แต่ตอนวันนั้นคือคุยกันประมาณ3 ชั่วโมงคือแบบคุยเรื่องกีตาร์เรื่องอะไรแบบยาวเยอะเลยเพราะว่าไม่คิดว่าแบบพี่ไมค์ก็จะมีมุมที่มันรีเลทกับเจฟได้อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างบาร์โค้ดเนี่ยก็จริงๆเป็นนักแสดงใหม่ด้วยแล้วเราก็ไปเอาท์ติ้งคือไม่เคยคุยกันมาก่อน แล้วพอไปด้วยกันเนี่ยก็ไม่ได้คุยตอนขาไปเพราะหลับนะครับผมโอ้เงียบเลย ตอนขาไปก็คือจะมี ขามาสะกิดพี่นะเวลาจะเล่น ได้ เดี๋ยวพี่ช่วยขาไปก็จะมีรถของพี่เจฟครับเขาจะขับไปหัวหิน ไปกับ ก็จะมีพี่ไบเบิลแล้วก็ผมนั่งหลังพี่ไบเบิลกับพี่เจฟ ร้อง ก็ เพลง คือมันเหมือนจะมี กำแพงกั้นอยู่คือเขาจะคุยกัน2 คนเขาจะพูดภาษาอังกฤษกัน ผมก็ฟังนะแต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรดี เพราะตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยแม่นเรื่องการพูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ใช่ แต่ว่าฟังรู้เรื่องนะครับซึ่งพอฮะ ต่อ พอมาเอาติ้งครับก็ได้แบบทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน คือมันจะมีแบบการเล่นสวนน้ำใช่แล้วก็คือเราจะได้เห็นมุมต่างๆของคนหนึ่งว่าแบบเขามีมุมแบบนี้ด้วย คือเขาจะมีมุมที่เปิดหน้ากากออกมาเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันเป็นมุมที่น่ารักมากๆครับสำหรับทุกคนเลยครับ คือ ผม ภาพโพสต์ตอนที่มากับตอนที่ไปนี่คือมันไม่เหมือนกันเลยนะครับใช่ ตอนที่ไปกับตอนที่กลับไปมันจะต่างกันยังไงเรารู้แน่โอ้ คือมันแค่คืนแรกมันก็ไม่มีแล้วครับ กำแพงมันหมดไปภายในระยะเวลา คือแบบพอตกเย็นค่ำๆเงี้ยเขาก็จะมาจอยกันที่ห้องหนึ่งทุกคนก็มีการดื่มกินเป็นการแบบแล้วพอทุกคนอยู่ห้องเดียวกันอ่ะอย่างเจฟก็เล่นกีตาร์ไปกับพี่มายแล้วแบบบาร์โค้ดก็ร้องเพลงหรือว่าแบบไบเบิลบีก็แบบชวนคุยกันแบบเฮฮาเขาคุยกันเรื่องเกมหรืออะไรเงี้ยอย่างโบมายก็แบบว่าชวนเล่นอะไรแบบซ่าๆอะไรเงี้ยแบบว่าอารมณ์แบบชวนกันเต้นหรืออะไรเงี้ย ซึ่งในสิ่งพวกเนี้ยมันทำให้เป็นสิ่งที่ละลายพฤติกรรมกันได้ดีมากแล้วพอถึงเวลาที่พวกเราได้ไปถ่ายจริงอ่ะเหมือนเราไม่เคยเขินกำแพงที่ต่างคนต่างมีแล้วเราจะเห็นเราจะมองข้ามความเป็นส่วนตัวไปมองไปเป็นตัวละครมันเลยง่ายต่อการแบบถ่ายทำเนี้ยแล้วพอเราอยู่ด้วยกันมาแบบ4 เดือนเนี้ยหรือแบบรวมๆแล้วเกือบปีทำให้พวกเราแบบเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะว่านะแล้วมันมีความสุขมากๆคือทุกๆครั้งที่ได้มาร่วมงานกันแบบจะมีความสุขเหมือนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่างวันนี้ก็ด้วย ถามพี่หรือยัง ขออยากหยอกเจอน้องทุกวันเลยช่วงนี้ อยากหยอก พี่น้องเขา ใช่ครับ ใช่ แล้วก็กลายเป็นสนิทกันไปเลยใช่ไหมคะ ใช่ แล้วนอกจากเวลางานหลังจากเราอาจจะถ่ายทำกันเสร็จแล้วนอกจากเวลางานยังเจอกันยังนัดไปจอยหรือนอกรอบไปเที่ยวไหนทำอะไร ยังเจอกันเขาชอบชวนไปช้อปปิ้งเฮ้ยบอกแบบว่าเนี่ยพาพี่ไปช้อปปิ้งหน่อย ใช่ครับก็ถ้าAR ไม่ได้วางตารางแน่นก็มีเวลาชวนน้อง มี มาช็อป การพาดพิงถึงทีมงานด้านหลัง สบตาด้วยเฮ้ยข้างหลัง หยอกครับหยอกนั่นแหละครับแต่มีเวลาก็ชวนกันไปแบบ นอกจากช้อปปิ้งไปไหนกันอีกบ้างมีเจอกันนอกรอบ อ๋อของพวกเรานี่คือเพราะผมอยู่ไกลผมอยู่รังสิตแบบอะไรเงี้ยครับเราเลยนัดเข้า Discord เล่นเกมกับผมเจอใน Discord แล้วก็จะมีแบบว่าจัดทีม5 คนอะไรเงี้ยแล้วก็ voice chat อะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเกมแข่ง ด้วยกัน ครับผม ง่ายสุดเจอกันในออนไลน์ ครับของเจ๊ก็เหมือนคล้ายๆกับคู่เวกัสพีทเวกัสพีทไบเบิลพิว ก็คือจริงๆเนี่ยจะชวนน้องเล่นเกม แต่น้องจะแบบทักไปแบบเฮ้ยเล่นเกมไหมตอนนี้เลยอะไรเงี้ยไม่ตอบ ซึ่งทักมาตอน4 ทุ่มครึ่ง คือ4 ทุ่มครึ่งคนปกติเขาไม่นอนไงแต่บางคนนอน ผมนอนไปแล้ว แต่วันทุ่ม 1ใช่ไหม ผมนอนไม่ ไปนอน 1 ทุ่มผมนอน4 ทุ่มแล้วคือผมก็คือแบบ
ง่วงผมนอนแล้วอ่ะแล้วผมไม่ได้ยินอะไรแล้ว คือแบบหลับ ก็หลับไปแล้วใช่แล้วก็ตื่นมาบอกมีอะไรเปล่าครับพี่เจฟ ใช่ผมตื่นมาประมาณ8 โมงแล้วถามมีอะไรหรือเปล่าครับพี่ ซึ่ง เจ พี่เจฟตื่นประมาณบ่ายโมง พี่เจก็บอกว่าพี่เล่นเกมเสร็จไปแล้วน้อง แล้วเขาก็แบบยกเลิกข้อความไป ซึ่งแต่ว่าเวลาไปเจอกันจริงๆ ก็คือแบบมีไปเข้าวัดทำบุญกัน ใช่ครับฝึกสมาธิให้มีสติ เพราะทุกวันนี้ไม่มี อะไรนะ เพราะทุกวันนี้ไม่มีสติ ใช่เพราะทุกวันนี้ก็คือบ้าครับ ก็ไม่ผิด พี่เชื่อได้ใช่ไหมว่าเราไปเข้าวัดทำบุญเจริญสติทำสมาธิกัน ไปบ้าง ผลลัพธ์เป็นไงครับ ไปจริงใช่ไหมไปจริงใช่ไหม จริงครับจริง ไปบ่อยกันไหมคะบ่อยไหม ไม่ค่อยบ่อยครับเวลาจะไปเจอกันอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ นัดกัน นัดกัน รวมตัวซึ่งยาก ซึ่งยากมากใช่ บางคนก็ไม่ว่าง แต่เพราะว่ามันมีที่ที่แบบให้พวกเราได้มาจอยกันก็คือกลุ่มแชทพวกเราก็จะแบบแคปสิ่งต่างๆที่พวกเราอ่านกันจะใน Twitter หรือว่าแบบในโซเชียลต่างๆเงี้ยแล้วมาคุยกันว่าแบบเฮ้ยคนเขามีมุมมองต่อแบบคินพอสยังไงเขาพูดถึงใครอะไรยังไงเงี้ยแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยแบบ EP 1 เจฟเล่นดีมากกันนะอย่างอ๋อโอเค นี่แบบอยากเห็นคู่อื่นๆน้องคนอื่นที่ค่อยๆออกมาเหมือนกันนะน่าสนใจต้องเหมือนแบบแฟนๆที่รอติดตามก็คือรอทุกคนค่อยๆออกมาเจอกัน ครับ ใช่ เรียกว่าร่อนมาดีกว่าครับ ฮะ อ๋อ จำได้นะจำได้